เดี๋ยวพาไปลองขับครับ J คู่ 6T IEV ดูกันซิว่าพละกำลังจะเป็นอย่างไรช่วงล่างจะเป็นอย่างไรนะครับปกติออฟโรดผมก็ไม่ขับอย่างนี้นะเจ๋งได้ทีเดียวสำหรับสายออฟโรดที่ชอบลุยนะครับเข้าใจในเรื่องของความกังวลว่าถ้าหากว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้วถ้าเข้าป่าขึ้นภูเขาอาจจะมีความกังวลกันบ้างแหละแต่รอบนี้ครับ J คู่ 6T นะฮะที่เป็นตัว REEV กำลังจะเดินทางเข้าในประเทศไทยนะครับซึ่งตัวนี้เองสามารถทำระยะทางด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับสูงสุดอยู่ที่160กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับเข้ามาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด33กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมกับถังน้ำมันอีก45ลิตรครับคุณสามารถทำระยะทางรวมๆกันได้ถึง800กิโลเมตรเลยทีเดียวนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจสำหรับใครที่ชื่นชอบทั้งการสายลุยแล้วก็จะใช้งานใน daily life หรือว่าในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับคันนี้ครับ J คู่ 6T REEV ซึ่งจะเป็นรถยนต์ REEV คันแรกของทาง Omoda J คู่ที่จะเข้าไปทำการตลาดในประเทศไทยนะครับถ้าหากคุณดูตัวรูปลักษณ์การออกแบบนะฮะจะมีความคล้ายคลึงกับทางฝั่งของ J คู่ 6 รวมถึง J คู่ 6T ที่ขายในประเทศไทยนั่นแหละก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ว่ามันอาจจะมีความยาวเพิ่มเติมความกว้างเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับมิติตัวรถความยาวอยู่ที่ 4,550 มิลลิเมตรครับความกว้าง 1,950 และความสูงอยู่ที่ 1,785 มิลลิเมตรครับมีฐานล้อยาว 2,783 มิลลิเมตรฮะมีกาวเคลียร์แรนซ์ของเขาอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้เองนะฮะมาพร้อมพละกำลัง 428 แรงม้าครับแรงบิด505 นิวตันเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะฮะเป็น2มอเตอร์หน้าแล้วก็มอเตอร์หลัง0ถึง100ในระยะเวลา 5.1 วินาทีนะฮะท็อปสปีดอยู่ราวๆสัก170กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 33.67 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับเป็นแบตชนิด LFP ระยะทางไฟฟ้าล้วนครับอยู่ที่160กิโลเมตรครับสำหรับล้อที่เป็น19นิ้วที่ขายในประเทศไทยนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันอยู่ที่45ลิตรครับสามารถใช้งานรวมกันได้มากกว่า800กิโลเมตรเลยทีเดียวครับสิ่งที่มันแตกต่างเลยนะฮะหลักๆก็คือคันนี้ครับเขาจะให้ล้อ configuration มาจะอยู่ที่21นิ้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นล้อที่ค่อนข้างขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคือถ้าหากว่าเป็นโมเดลในประเทศจีนเนี่ยจะมีล้อตั้งแต่19นิ้วนะครับขึ้นมาด้วยแล้วก็สูงสุดไป21นิ้วดังนั้นระยะทางถ้าหากว่าเราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะเห็นว่าระยะทางไฟฟ้าทำไมจะวิ่งได้สูงสุดถึง190เพราะว่าตัวนั้นอาจจะเป็นล้อ19นิ้วดังนั้นเผื่อว่าใครรู้สึกว่าล้อมันอาจจะใหญ่ไปอยากจะได้ยางที่มันหนาขึ้นกว่านี้แล้วก็อาจจะลองเปลี่ยนกันได้นะครับก็ไม่ว่ากันสำหรับตัวนี้เองนะฮะล้อที่เขาให้มาเป็นล้ออัลลอยแล้วก็จะมีฝาครอบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วยางจะให้เป็นยาง GT นะแล้วก็ความกว้างหน้ายาง 265/45R21 นะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันช่วงล่างด้านหลังเป็นมัลติลิงค์แบบอิสระแล้วก็โครงสร้างของตัวถังโดยเฉพาะด้านหลังนะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการออฟโรดซึ่งเป็นลักษณะของตัว H แล้วก็จะมีการเจาะบริเวณตรงปีกนกด้วยนะฮะส่วนนี้ก็จะเพิ่มความแข็งแรงตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมด้วยนะดังนั้นจะได้เรื่องของน้ำหนักเบาแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงทนทานมาด้วยนะครับแล้วก็ช่วงล่างอีกอย่างหนึ่งของเขาในตัวโชว์ของเขาจะรองรับ FSD นะฮะหรือว่า Frequency Selective Damping ซึ่งจะปรับให้ตามรูปแบบของถนนที่เราขับถ้าหากว่าถนนเรียบก็จะตึงขึ้นถ้าหากถนนที่มันขรุขระก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวบอดี้ตัวรถถ้าหากว่าเราดูทรงก็จะคล้ายๆคลึงเดิมนั่นแหละครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายแต่หลักๆก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ที่เขาเสริมมาให้เนาะซึ่งสามารถเติมน้ำมันก็ได้แล้วก็มาพร้อมตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับประสิทธิภาพของรถยนต์คันนี้ครับกับ J คู่ 6T IEV นั้นผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเครื่องยนต์จะเน้นสำหรับการปั่นไฟอย่างเดียวนะครับซึ่งจะแตกต่างกับ Plug-in Hybrid ที่เครื่องยนต์นั้นจะเอาไปลงที่ล้อด้วยดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมีการทำรอบครับเขาเรียกว่าการทำรอบเพื่อที่จะทำการปั่นไฟให้ลงแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับโดยแบตเตอรี่ระดับต่ำๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% คือถ้าหากว่าต่ำกว่า 10% ระบบก็จะปั่นกลับขึ้นมานะครับตรงนี้เดี๋ยวภายในเนี่ยเราต้องรอดูกันอีกทีหลังจากที่ได้ทดสอบใช้งานจริงๆจังๆนะครับอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลคร่าวๆก่อนเพราะว่าเขาก็จะสามารถปั่นออกมาได้ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการที่จะแปลงน้ำมันมาเป็นไฟฟ้านะครับถังน้ำมันของเขาเนี่ยเติมได้45ลิตรเนาะถ้าฝั่งด้านขวานี่จะเป็นพอร์ต Type CCS นะฮะ CCS to Combo สำหรับการชาร์จตัวนี้เองเนี่ยสามารถรองรับการชาร์จ DC อยู่ที่120กิโลวัตต์ถือว่าแรงนะถือว่าแรงเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็รองรับ AC อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ครับรวมถึงการรองรับการปล่อยพละกำลังไฟออกมาเป็น V2L นะครับอยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์
ตัวนี้ครับอัตราการแปลงพลังงานจากน้ำมันให้มาเป็นไฟฟ้าครับจะอยู่ที่ 3.7 หน่วยนะหรือว่า 3.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อน้ำมัน1ลิตรที่เขาแปลงมาได้นะดังนั้นผมลองแคลคูลเลตเล่นๆนะครับถ้าเอาเข้าตามสมการนะจะกินน้ำมันนะคันนี้ถ้าสมมุติว่าวิ่งได้จริงๆเขาจะเรียกรถยนต์น้ำมันเขาจะชอบคอมเพลกันว่า1ลิตรเนี่ยจะได้สักกี่กิโลเมตรนะอันนี้กลมๆก็จะอยู่สักประมาณ20นะอันนี้คือถ้าคำนวณตามตัวเลขจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวการใช้งานจริงมันก็ต้องมีความแตกต่างกันออกไปว่าการใช้งานที่เราใช้เนี่ยสภาพถนนเป็นอย่างไรคอนดิชันเป็นอย่างไรนะครับการควบคุมของตัวระบบ ECU ของเขาเองเนี่ยจะปั่นไฟตอนไหนอะไรยังไงตั้งค่าได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าทรงบ็อกซี่ประมาณนี้คุณผู้ชมเปรียบเทียบเลยแล้วกันถ้าสมมุติว่าเป็นฝั่งของตระกูลของแท้ง300นะครับหรือว่าทางฝั่งของพวกเนี้ยการกินน้ำมันก็จะอยู่สักราวๆ10ไม่ถึง10กลางนะอันนี้ก็คือระยะทางที่วิ่งได้สักประมาณ12 13 14 14นี่ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับแต่ตัวนี้เองเนี่ยคือตัวเลขมันดูค่อนข้างที่จะแฟนซีแหละ20นะฮะแต่เดี๋ยวต้องลองเทสว่าเอาไปเทสจริงๆจังๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆคุณสามารถใช้ระยะทางไฟฟ้าล้วนๆได้ในชีวิตประจำวันคุณเนี่ยคุณอยู่บ้านนะครับชาร์จไฟให้มันเต็ม 100% นะครับแล้วก็คุณสามารถที่จะขับขี่ได้เลยนะครับที่เขาบอกไว้ก็คือ160กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมว่าถ้าหากว่าใครเดินทางไม่เกิน100กิโลเมตรต่อวันนะครับเป็นการทำงานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย100กิโลเมตร120กิโลเมตรแทบว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันด้วยซ้ำนะครับมาดูด้านหลังครับนี่จะมีโลโก้ IWD หรือว่า i All Wheel Drive นะครับเพราะว่าคันนี้เองมาพร้อมมอเตอร์ทั้งหมด2ตัวมอเตอร์หน้ากับมอเตอร์หลังซึ่งมอเตอร์หลังอาจจะมีพละกำลังที่มากกว่านะครับอยู่ที่ประมาณสัก 60% มอเตอร์หน้าจะอยู่ที่ 40% นะครับพละกำลังจะแบ่งกันระหว่างมอเตอร์หน้า130กิโลวัตต์แล้วก็ด้านหลังประมาณ180กิโลวัตต์นะครับดังนั้นรวมๆกันทั้ง2มอเตอร์ทำงานร่วมกันพละกำลังอยู่ที่428แรงม้าถือว่าค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวแล้วก็แรงบิดนะครับสูงถึง505นิวตันเมตรถามว่าแรงไหมแรงนะแรงบิดตัวนี้ก็เอาไว้ใช้พวกตะกุยไปไต่เขาค่อยๆคืบคลานอะไรเงี้ยคือตัวล้อที่มันโดนหมุนมันโดนหมุนด้วยพละกำลังของมอเตอร์ไงแล้วมอเตอร์ตัวนี้ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับ J คู่ 6 ที่เป็น BEV ล้วนๆนะพละกำลังแรงกว่าอย่างชัดเจนนะครับที่พวกเราได้เห็นกันนะครับตัวนี้เองนะฮะมีโลโก้ที่มีแบต J6T มาให้แล้วก็มีโลโก้ที่เป็น IEV ติดมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องสำหรับตัวเก็บอุปกรณ์เสริมเนาะเพื่อเผื่อจะเอาไปใช้ในการออฟโรดนะฮะมีช็อคอัพคอยมาตรงนี้ด้วยนะครับนี่ที่ปัดน้ำฝนนี่ฝาท้ายก็เปิดแบบตู้กับข้าวนะครับสไตล์แบบนี้ก็พื้นที่นะครับห้องโดยสารนะฮะนี่แหละก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรถยนต์ REEV เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณสามารถที่จะเปิดแอร์นอนได้คิดสภาพดูคุณไปแคมปิ้งนะฮะขึ้นไปกอเทโลขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยระหว่างที่อยากจะได้ฟีลลิ่งของการทำแคมปิ้งโดยที่ไม่ต้องกางเต็นท์ข้างบนหรืออะไรอย่างนี้นะคุณก็นอนในนี้ได้เลยนะครับโดยการเปิดแอร์แล้วก็ทำแคมป์โหมดเพราะว่าเขาสามารถที่ปั่นไฟออกมาได้นะครับตามที่เราต้องการเนี่ยก็ถือว่าเสริมสร้างเพิ่มความสะดวกสบายแล้วกันนะครับที่ให้ไว้นะครับข้างใต้ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมพวกมีช่องแบตช่องนี้เป็นพวกซับวูฟเฟอร์นะครับมีอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยมี DC 12 โวลต์อยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานที่มีให้กับในตัวรถนะครับภายในก็ตกแต่งเป็นสีดำหลังคาสีดำยังมีหลังคาที่สามารถเปิดได้นะครับเป็นซันรูฟเปิดออกได้แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับและภายในก็ตกแต่งเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมถ้าดูโดยรวมก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าก็จะมีแบตที่เขาเอาออกมาไว้ให้นะครับให้เห็นว่าความแตกต่างกันเป็นยังไงแล้วก็จะมีช่องนะครับด้านขวาช่องชาร์จด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันเดียวอาจจะต้องไปเปิดข้างในก็จะเป็นช่องสำหรับการเติมน้ำมันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มีอันนี้ด้วยนี่มีชายบันไดข้างแล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ที่เขียนว่า Leaf นะฮะหรือว่า REEV นะครับ Range Extender REEV นะฮะซึ่งต้องไปลองดูกันเพราะว่า IEV ในบ้านเราถ้าหากว่าทำการตลาดหลักๆเลยนะตอนนี้ก็จะมี d-Pol S05 ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ครอบครัวนะครับมิดไซส์ขนาดกลางนะครับ B segment มาถึง C เนี่ยตัวนั้นก็จะเป็น1คันละที่ทำการตลาดในบ้านเราก็ทุกคนก็ได้เริ่มสัมผัสมันมากขึ้นนะครับแล้วก็ REEV คันหนึ่งก็จะเป็นของฉางอันเช่นเดียวกันนะครับกับ d-Pol K50 ตัวนั้นก็เป็นรถกระบะ REEV แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เข้าในบ้านเรา
เครื่องยนต์ที่มีอยู่ในเนี้ยปั่นไฟอย่างเดียวเลยแล้วก็เอาไปลงที่แบตเตอรี่มันเป็นคล้ายๆแบบซีรีส์ไฮบริดครับคุณผู้ชมทำหน้าที่ปั่นอย่างเดียวดังนั้นครับเรื่องของ NVH หรือว่า Noise Vibration and Hardness เนี่ยรถ IEV จะมีน้อยกว่าถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับพวกรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆเพียวๆนะครับก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นไปชาร์จ DC ได้ชาร์จ AC ที่บ้านได้มี V2L ให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเรื่องของพละกำลังการขับขี่400 กว่าแรงม้านี่โหเด็ดๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมพาทุกคนไปลุยครับไปลองดูในสนามที่ประเทศจีนรอบนี้ที่เขาเซตอัพมานะครับซึ่งเป็นสนามออฟโรดแหละเราจะได้ขับคันนี้กันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าฟีลลิ่งการขับขี่จะเป็นอย่างไรสำหรับการลุยในรอบนี้ตามมาชมกันครับดูกันซิว่าพละกำลังจะเป็นอย่างไรช่วงล่างจะเป็นอย่างไรนะครับเราจะวิ่งบนสนามออฟโรดกันสัก2รอบครับคันนี้Dual Motor ครับ428 แรงม้า505 นิวตันช่วงล่างด้านหน้าแม็กฟอร์สันช่วงล่างด้านหลังอิสระนะครับแล้วเขาบอกว่าช่วงล่างนี้เซตมาแบบถอดแบบมาจากRange Rover Defender เลยนะแล้วก็ตัวกระบอกโชคเองนะครับมาพร้อมระบบ FSD ด้วย Frequency Selective Damping นะครับปรับตามรูปแบบการขับขี่นะว่าแบบสภาพพื้นถนนไปลุยกันครับมีสปอร์ตคอมฟอร์ตอีโคนะแล้วก็บัมปี้โรดมัดดี้เบชสลิปปี้พื้นลื่นออโรดเดี๋ยวลองเป็นออโรดแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรมีกล้อง 540 องศาให้เราได้ดูด้วยนะครับพื้นการขับปล่อยไหลค่อยๆไต่เนินขึ้นคันนี้อย่างที่บอกเป็น Dual Motor ครับนี่คือผมปล่อยให้มันไหลจากตัวทางนี้เองเลยนะช่วงล่างเรารู้สึกว่าแน่นๆนะแน่นๆวันนี้ปล่อยไหลขึ้นมาแล้วก็เติมคันเร่งเบาๆเองนะฮะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยไม่ต้องลุ้นเลยครับแล้วก็ไหลลงเนี่ยแตะเบรกนิดนึงนะครับทางนี้ค่อนข้างที่จะเป็นทางครุขระเนาะหินลูกค่อนข้างใหญ่ครับแล้วก็เป็นถนนแดงตัวนี้เองเนี่ยมีมุมไต่ครับก็น่าจะ20 กว่าองศาเลยทีเดียวขึ้นได้สบายๆอันนี้โหมดใช้ธรรมดามากแม้ว่าจะเป็นการขรุขระเป็นทางขรุขระแต่ว่าความสามารถในการที่จะพิสูจน์เรื่องออฟโรดเนี่ยคือถ้าเป็นทางที่พวกเราเคยไปเนาะอย่างพวกผมเคยขับรถไปแล้วก็ไปทางโซนกอเซโลอะไรอย่างเงี้ยสภาพถนนก็จะเป็นบางช่วงก็จะเป็นประมาณนี้แหละพละกำลังแบบนี้เหลือเฟือการลงน้ำเนี่ยก็จะได้อยู่สักประมาณ60 เซนนะครับที่นั้นได้ลองสาดโค้งนี้ดูสิก็ยากนิดหน่อยลองสักนิดนึงสิไปไอ้ยะโอ้โหอันนี้แบบพยายามลองลองนี่นะลองแบบลุยๆหน่อยเฮ้ยช่วงล่างนี่แน่นๆเลยนะนี่ค่อยๆไต่ไปนะเดี๋ยวเรามาลุยกันรอบ2ดูสิปกติออฟโรดผมก็ไม่ขับงี้นะแต่คือถ้าทางกรวดอย่างเงี้ยการรูดโอ้โหการเร่งครับอัตราเร่งนี่คือบอกเลยว่ามันรถไฟฟ้ามันคือรถไฟฟ้าเลยอ่ะด้วยความที่มันDual Motor มอเตอร์หลังใหญ่ครับ180 กิโลวัตต์มอเตอร์หน้า135นะก็จะเล็กลงนิดนึงพละกำลังก็จะเน้นมาจากข้างหลังดูดิกดปุ๊บพุ่งไปเลยนะครับดังนั้นการไต่ขึ้นอย่างเงี้ยโอ้สบายโอ้โหกล้องเราเลอะไปเรียบร้อยแล้วครับโดนน้ำสาดเข้าไปน้ำกดค่อนข้างใหญ่เลยไม่อยากกระโดดแรงเดี๋ยวรถเขาพัง สาดน้ำเล่นสักหน่อยโอ้โหเลยเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ไม่สายออฟโรดต้องบอกว่าเทปตะโบดนี่ฮะโอ้ก็ลุยได้สนุกสนานอยู่นะฮะสำหรับ J คู่6C เพื่อนเฮาดีเลยครับดีเลยเป็นอีกหนึ่งคันเผื่อว่าใครที่ชอบสายออฟโรดแล้วคุณอยากจะได้ประสบการณ์การขับขี่นะพละกำลังแรงม้าแรงบิดแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทางเพราะว่าได้ทั้งไฟฟ้าล้วนขับขี่ในเมืองสบายๆออกไปป่าไปเขาไปลุยนะฮะคุณก็สามารถที่จะเติมน้ำมันได้เป็นน้ำมันเบนซินขนาดถังน้ำมันอยู่ที่45ลิตรนะครับเจ๋งเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับนี่คือสภาพที่ J คู่ 6T IEV ผ่านมรสุมนะฮะผ่านสมรภูมิที่พวกเราได้ขับขี่กันนะครับผมก็พอเบาๆมือบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เห็นว่านี่ครับไปสาดโคลนกันมาไปลุยกันมากับทางขรุขระก็พอที่จะเห็นคาแรคเตอร์ของคันนี้ว่าเป็นอย่างไรแต่เรื่องประสิทธิภาพครับแรงม้าแรงบิดผมว่าเหลือเฟือนะครับสำหรับสนามแบบเนี้ยสบายมากๆคือเอาง่ายๆว่าพละกำลังใช้แค่นิดเดียวเองครับไม่น่าจะถึงแบบราวๆแค่ 10% เองมั้งครับแต่เดี๋ยวยังไงก็อยากจะเอาไปคันเนี้ยอยากเอาคันเนี้ยไปลองในสถานที่แบบจริงในบ้านเราว่าเป็นยังไงนะครับว่าพอการใช้งานจริงนะครับที่เราเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตามทางลุยน้ำบ้างละทางขึ้นเขาปีนหินนะครับปีนโขดหินแล้วก็ฝั่งของทางโคลนบ้างนะก็ต้องไปลองกันเพราะว่าจะมีเส้นแบบดอยสุเทพที่พวกผมขึ้นเอาตอนนั้นเอาแท้ง300ขึ้นไปแล้วก็ต้องไปดูซิว่าจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่ได้จริงๆแหละผมว่าคันนี้มันคือเรื่องความอุ่นใจครับสำหรับใครที่อยากจะเน้นสายแคมปิ้งแล้วก็คุณอยากจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องห่วงว่าอยากจะขับคันนี้ออกไปเที่ยวแล้วต้องไปหาแวะชาร์จที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือเติมน้ำมันไปได้เลยอันนี้ก็เป็นทางเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ efficiency ของระบบ IEV ของทาง Chery แล้วก็ทาง Omada J คู่นี่ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ1ลิตรครับแปลงเป็นไฟได้3หน่วยกว่าๆนะครับ 3.7 หน่วยเลยทีเดียวหรือว่าด้านการจัดการประสิทธิภาพพลังงานถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวหรืออีกอันนึงครับก็จะเป็นกรณีที่แบบว่าเผื่อว่าเราอยากจะขับคันนี้มีคันนี้เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วถ้าช่วงสงกรานต์บ้างละช่วงปีใหม่บ้างละหรือช่วงเทศกาลนะครับเราอยากจะขับรถคันนี้กลับไปบ้านเราโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องวางแผนว่าจะต้องชาร์จที่ไหนอะไรไงก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเข้าในประเทศไทยก็รอดูกันว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่เขาเขียนรีมาร์คมาว่า 1xxx นะครับซึ่งก็ลองดูว่ามันจะ 1.1 ไหม 1.2 หรืออะไรก็ตามแต่ยังไงก็รอดูกันนะครับก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆจากกลุ่มของ Omoda and J คู่นะครับฟรีมีฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้าครับฝากกดติดตามที่ iMode Official ของพวกเราและก็ที่เพจ iMode Drive ของเราด้วยนะครับผมต้องiModeขอตัวลาไปก่อนจากประเทศจีนครับไว้เดี๋ยวพบกันรอบหน้าสวัสดีครับ